มตาไม่ได้เลยเชียวดูเห็นมันเป็นพายุมาแล้วนะคะดูดิฟ้าไม่ไหวดูจักรยานดิฉันจักรยานหักหัวเขาจะตายจ้ะเข้าตาเก็บของกันนะคะพายุเข้าทับหมวกน้องมันสปิวด้วยนะมาใส่นี่มั้ยเอาหมวกน้ำเพื่อทับไว้นี่ไปน้องไปแล้วค่ะกี่โมงแล้วบ่จังโมงแล้วตอนนี้เรากำลังปั่นจักรยานนะคะลมญี่ปุ่นเนี่ยลมแรงฝนเนี่ยไม่กลัวลมกลัวภัยพิบัตินี่กลัวแผ่นดินไหวแล้วก็กลัวลมนี่แรงมากสุดยอดได้ยินเสียงลมไหมจ๊ะแล้วจ้าดูใบใหม่จะใบใหม่จะเบิ่งหรอเบิ่งค่ะเบิ่งนี่โอ้แล้วจะมันพาเข้าปั่นจักรยานเพิ่นบ่ไปแล้วค่ะเลิกงานจ้าวันนี้4 โมงท้องฟ้าทุกคนดูสิมืดคือก็ยังหนาไปล่ะมันท้องฟ้ามันอยู่แค่เอื้อมมือเธอเอื้อมมือจับนี่ไงเขาเรียกว่าเอื้อมไม่ถึงอ่ะอาจารย์เบิ่งค่ะทุกคนท้องฟ้าญี่ปุ่นหนาวแท้เป็นตาญาณอีหลีเบิ่งค่ะสุดยอดโคไว้เดี๋ยวโซล่าไปค่ะเลิกงานจ้า